จอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์มหาเศรษฐีพันล้านคนแรกของโลกผู้สร้างจักรวรรดิ Standard Oil ด้วยวิธีการอันโหดเหี้ยมจนถูกเรียกว่าปลาหมึกยักษ์ที่แผ่นหนวดควบคุมทุกอุตสาหกรรมเขาเริ่มต้นจากเด็กชายยากจนที่พ่อทอดทิ้งกลายเป็นนักธุรกิจที่ไร้ความปราณีบทขยี้คู่แข่งจนแม้แต่ประธานาธิบดีสหรัฐยังต้องประกาศสงครามกับธุรกิจของเขาแต่แล้วเมื่อจักรวรรดิล่มสลายสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดกลับเกิดขึ้นทรัพย์สินของเขากลับเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้มหาเศรษฐียุคปัจจุบันและความขัดแย้งในตัวเขายังคงเป็นบทเรียนและเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวจนถึงทุกวันนี้ติดตามเรื่องราวของจอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์เส้นทางอำนาจและความลับของมหาเศรษฐีคนแรกของโลกกันครับสร้างสุขภาพสมองที่แข็งแรงด้วยคุณประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระ 2 ชนิดอย่างฟลาโวนอยด์และเทอร์ปินอยด์สกัดจากใบแปะก๊วยของญี่ปุ่นมีส่วนช่วยในการไหลเวียนเลือดไปยังสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเจแปนกิงโกบิโลบาจาก Clarity ทางเลือกเพื่อการเรียนรู้ที่ยั่งยืนดูแลสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างยืนยาวศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/ginkgo biloba หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับรากเหง้าแห่งความทะเยอทะยานในปี 1839 เด็กชายจอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ถือกำเนิดในครอบครัวชาวนายากจนที่แทบไม่มีเงินติดกระเป๋าแต่สิ่งที่ครอบครัวนี้มีคือความลับอันน่ากลัวพ่อของเขาวิลเลียมมักจะหายตัวไปอย่างลึกลับกลางดึกทิ้งให้จอห์นและพี่น้องต้องดูแลตัวเองนานเป็นสัปดาห์หรือแม้กระทั่งเป็นเดือนความจริงคือบิลใช้ชีวิตอีกด้านที่เป็นนักต้มตุ๋นเปลี่ยนชื่อเป็นดร.วิลเลียม เลวิงสตันเดินทางจากเมืองหนึ่งสู่อีกเมืองเพื่อขายยาสมุนไพรปลอมส่วนแม่ของจอห์นปลูกฝังศรัทธาทางศาสนาและสำนึกในหน้าที่อย่างเข้มงวดสอนให้เขารู้คุณค่าของวินัยและการทำงานหนักจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของจอห์นเกิดขึ้นเมื่อเขาอายุ10 ปีพ่อของเขาถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาวคนหนึ่งแม้จะไม่มีหลักฐานใดพิสูจน์ได้ครอบครัวถูกประณามจากสังคมจึงต้องย้ายที่อยู่หลังจากนั้นบิลแทบไม่เคยอยู่บ้านเพราะแต่งงานซ้อนกับผู้หญิงอีกคนโดยใช้ชื่อปลอมจอห์นจึงต้องรับผิดชอบในฐานะหัวหน้าครอบครัวไปโดยปริยายการเข้าสู่โลกธุรกิจเมื่ออายุ16 ปีจอห์นเผชิญกับความท้าทายที่ใหญ่หลวงเขาอยากเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยแต่ด้วยภาระที่มีน้องหลายคนและพ่อที่หายตัวไปบ่อยเขาจึงต้องออกจากโรงเรียนและหางานในเมืองคลิฟแลนด์และหลังจากถูกปฏิเสธหลายครั้งเขาก็ได้งานทำบัญชีในบริษัทเล็กๆระหว่างทำงานจอห์นได้เป็นเพื่อนกับมอริส คลาร์กนักเคมีวัย 28 ปีพวกเขาร่วมกันก่อตั้งธุรกิจคลาร์กและร็อกกี้เฟลเลอร์ซื้อและขายต่อผลิตผลทางการเกษตรเมื่อสงครามกลางเมืองอเมริกาปะทุจอห์นได้รู้จักกับซามูเอล แอนดรูสผู้ค้นพบวิธีการกลั่นน้ำมันให้เป็นน้ำมันก๊าซคุณภาพสูงเมื่อจอห์นเล็งเห็นโอกาสในธุรกิจน้ำมันจึงตั้งบริษัท Standard Oil และเริ่มส่งออกน้ำมันก๊าซไปยังยุโรปแต่เมื่อการแข่งขันเข้มข้นขึ้นเมื่อคนอื่นค้นพบว่ากระบวนการกลั่นนั้นง่ายเพียงใดผลิตภัณฑ์ของจอห์นจึงไม่ใช่สิ่งพิเศษอีกต่อไปแบรนด์น้ำมันก๊าซใหม่ๆเริ่มปรากฏในตลาดจอห์นและพันธมิตรใหม่ของเขาเฮนรี่ แฟลกเลอร์จึงสร้างพันธมิตรเชิงกลยุทธ์กับบริษัทรถไฟเพื่อให้ได้ราคาค่าขนส่งที่ต่ำกว่าคู่แข่งกลยุทธ์และความโหดร้ายการขนส่งของธุรกิจน้ำมันทั้งหมดในเวลานั้นจะถูกขนส่งจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งโดยเครือข่ายรถไฟอันกว้างขวางซึ่งส่วนใหญ่ให้บริการโดยบริษัทรถไฟ3แห่งได้แก่นิวยอร์กเซ็นทรัลอีรีเรลโรดและบริษัทที่ทรงอำนาจที่สุดในอเมริกาในเวลานั้นคือรถไฟเพนซิลเวเนียจอห์นเจรจาข้อตกลงกับอีรีเรลโรดซึ่ง Standard Oil จะได้รับส่วนลด 75% จากค่าขนส่งทางรถไฟอย่างเป็นทางการและจอห์นเจรจาข้อตกลงอีกฉบับกับนิวยอร์กเซ็นทรัลเรลโรดเพื่อจ่ายค่าขนส่ง$165ต่อบาร์เรลในขณะที่อัตราทางการคือ$240โดยรถไฟทั้ง2สายจอห์นจึงมีอัตราที่เอื้อประโยชน์อย่างมากและถูกเก็บเป็นความลับต่อคู่แข่งในขณะที่ธุรกิจน้ำมันอื่นๆทั้งหมดต้องจ่ายราคาเต็มเนื่องจากจอห์นรู้แน่ชัดว่าต้นทุนของเขาต่ำกว่าคู่แข่งเขาจึงสามารถเริ่มสงครามราคาได้เขาลดราคาน้ำมันลงเพื่อให้คู่แข่งต้องทำเช่นเดียวกันและแม้พวกเขาจะคิดราคาเดียวกันจอห์นก็ยังคงกำไรได้มากกว่าเขารู้ว่าคู่แข่งจะไม่สามารถอยู่รอดได้จอห์นจึงเดินหน้าตัดราคาและในที่สุดราคาก็ตกต่ำมากจนคู่แข่งบางรายล้มละลาย
และเมื่อพวกเขาล้มละลาย Standard Oil ก็มีคู่แข่งน้อยลงจอห์นจึงสามารถขึ้นราคาอีกครั้งและคิดราคาแพงกว่าที่เคยการต่อสู้กับอำนาจที่ยิ่งใหญ่สำหรับบริษัทรถไฟอุตสาหกรรมน้ำมันเป็นแหล่งธุรกิจมหาศาลเพราะต้องขนส่งน้ำมันจากบ่อไปยังโรงกลั่นและโรงกลั่นก็ต้องขนส่งไปยังเมืองใหญ่ๆอย่างไรก็ตามเมื่อ Standard Oil เริ่มวางเครือข่ายท่อส่งน้ำมันอันกว้างขวางทั่วชายฝั่งตะวันออกของอเมริกาบริษัทรถไฟจึงเผชิญกับความจริงที่ว่าลูกค้าที่สำคัญที่สุดของพวกเขากำลังจะจากไปทอมสกอตเจ้าของรถไฟเพนซิลเวเนียจึงตัดสินใจวางท่อส่งน้ำมันของตัวเองเริ่มสร้างโรงกลั่นน้ำมันของตัวเองด้วยสกอตกำลังแข่งขันโดยตรงกับจอห์นดังนั้นจอห์นจึงตีความว่านี่คือการประกาศสงครามจึงเริ่มเดินหน้าโจมตีจอห์นยกเลิกธุรกิจทั้งหมดกับรถไฟเพนซิลเวเนียและเปลี่ยนเส้นทางน้ำมันทั้งหมดไปยังรถไฟอื่นแทนจากนั้นจอห์นลดราคาน้ำมันก๊าซของ Standard Oil ซึ่งหมายความว่าคู่แข่งต้องทำเช่นเดียวกันตอนนี้บริษัทรถไฟเพนซิลเวเนียของสกอตจึงมีกำไรและลูกค้าขนส่งลดลงและในที่สุดจอห์นโน้มน้าวให้นิวยอร์กเซ็นทรัลและอีรีเรลโรดลดค่าขนส่งลงอีกเพื่อให้แน่ใจว่ารถไฟเพนซิลเวเนียจะสูญเสียธุรกิจมากขึ้นกลยุทธ์เหล่านี้ได้ผลสกอตต้องเลิกจ้างพนักงานหลายร้อยคนและลดเงินเดือนของพนักงานลง 20% แต่การโจมตีของจอห์นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อรถไฟเพนซิลเวเนียเท่านั้นรถไฟใหญ่อีกแห่งคือ B&O ต้องเลิกจ้างและลดค่าจ้างเช่นกันทำให้เกิดการนัดหยุดงานแรงงานที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาคนนับ10เสียชีวิตในความวุ่นวายและในพิตต์สเบิร์กเพียงแห่งเดียวรถไฟเพนซิลเวเนียสูญเสียรถบรรทุกสินค้า500คันรถจักร120คันและอาคาร27หลังจากการถูกผู้ประท้วงเผาไม่นานนักรถไฟเพนซิลเวเนียยักษ์ใหญ่ก็แพ้สงครามครั้งนี้สกอตอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังตอนนั้นเฮนรี่พันธมิตรทางธุรกิจของจอห์นมองว่านี่เป็นโอกาสที่จะบดขยี้สกอตอย่างสิ้นเชิงแต่จอห์นกลับตกลงที่จะช่วยให้รถไฟเพนซิลเวเนียอยู่รอดด้วยการรับประกันการขนส่งน้ำมัน 47% ของ Standard Oil ให้กับพวกเขาแลกกับดีลลับลดราคาครั้งใหญ่กับเพนซิลเวเนียความจริงคือสกอตไม่เคยฟื้นตัวจากความพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง1 ปีต่อมาสกอตมีอาการหลอดเลือดสมองและเสียชีวิตไม่นานหลังจากนั้นและในตอนนี้เองที่แอนดรูว์ แคนเนกีเจ้าพ่อแห่งอุตสาหกรรมเหล็กผู้ที่เคยร่วมงานกับสกอตออกมากล่าวโทษจอห์นสำหรับการเสียชีวิตของสกอตและนี่คือจุดเริ่มต้นของการแข่งขันระหว่างแคนเนกีและร็อกกี้เฟลเลอร์ราชาแห่งน้ำมันปะทะราชาแห่งเหล็กยุคทองของจักรวรรดิน้ำมันเมื่อจอห์นพบแหล่งน้ำมันใหม่ในโอไฮโอที่มีกลิ่นเหม็นจนเรียกว่าน้ำมันสกังค์ขณะที่บริษัทอื่นๆยอมแพ้จอห์นกลับจ้างนักเคมีจนค้นพบวิธีกำจัดกรรมฐานทำให้ Standard Oil เป็นผู้ขายน้ำมันนี้รายเดียวและทำให้จอห์นได้เปรียบคู่แข่งอย่างมากน้ำมันเริ่มพุ่งออกมาในปริมาณมหาศาลในโอกลาโฮมาเท็กซัสแคนซัสและแคลิฟอร์เนียและบริษัทที่พร้อมที่สุดในการใช้ประโยชน์จากมันอย่างสมบูรณ์ก็คือ Standard Oil ทำให้จอห์นร่ำรวยได้แม้ในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำในปี 1893 ที่ธนาคารกว่า600แห่งต้องปิดตัวจอห์นเริ่มหันไปสนใจการลงทุนในที่อื่นๆมากขึ้นการลงทุนที่สำคัญที่สุดคือแนวเขายาวในมินนิโซตาที่รู้จักกันในนามมาซาบิเรนจ์ในดินแดนนี้มีเส้นแร่เหล็กคุณภาพสูงสุดยาว120ไมล์อาจจะเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือเมื่อแอนดรูว์ แคนเนกีราชาแห่งเหล็กกล้าได้ยินข่าวนี้เขากลัวว่าจอห์นกำลังวางแผนแข่งขันกับเขาในธุรกิจเหล็กกล้าจอห์นจึงเริ่มดำเนินการขุดแร่ในมาซาบิเรนจ์และพวกเขาตัดราคาต่ำกว่าแคนเนกีโดยขายแร่ที่มีคุณภาพสูงกว่าให้กับคู่แข่งของเขาในราคาถูกมากความตึงเครียดระหว่างพวกเขาสูงขึ้นเรื่อยๆและแคนเนกีตัดสินใจเข้าหาจอห์นเพื่อเจรจาข้อตกลงทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงที่ว่าแคนเนกีตกลงที่จะซื้อแร่อย่างน้อย 600,000 ตันจากเหมืองของจอห์นทุกปีและใช้บริการขนส่งจากเหมืองของแคนเนกีผ่านรถไฟของจอห์นอีก 600,000 ตันแคนเนกีตกลงที่จะไม่ซื้อที่ดินรอบๆมาซาบิเรนจ์และจอห์นก็ตกลงที่จะไม่สร้างโรงงานเหล็กกล้าข้อตกลงนี้เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย JP Morgan นายธนาคารชาวอเมริกันที่รวยที่สุดในวอลล์สตรีทตระหนักว่าพวกเขาสามารถรวมการลงทุนของจอห์นกับธุรกิจของแคนเนกีภายใต้ชื่อเดียวเขาจะสร้างการผูกขาดเหล็กกล้าที่กำไรได้มากกว่าเหล็กกล้าของแคนเนกีและใหญ่กว่า Standard Oil JP Morgan เรียกมันว่า US Steel และหากทุกอย่างเป็นไปด้วยดีมันอาจจะเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์สุดท้ายดีลนั้นปิดที่ $88.5 ล้าน
JP Morgan กลายเป็นบริษัทพันล้านดอลลาร์แรกของโลกแต่อย่าลืมว่าจอห์นเป็นเจ้าของหุ้นขนาดใหญ่ของบริษัทนั้นและความมั่งคั่งของจอห์นยังคงเติบโตในระดับที่เหนือจินตนาการการล่มสลายของจักรวรรดิแม้ว่าจอห์นจะเกษียณแล้วแต่ยังคงเป็นเจ้าของหุ้น Standard Oil ประมาณ 30% และเนื่องจากการเติบโตอย่างมหาศาลของอุตสาหกรรมรถยนต์เขาจึงมั่งคั่งขึ้นในช่วงเกษียณมากกว่าตอนที่ทำงานอย่างไรก็ตามเนื่องจากชื่อเสียงของเขาในเรื่องวิธีการทำธุรกิจที่โหดร้ายเขาจึงมีภาพลักษณ์ด้านลบในสายตาประชาชนมากจนประธานาธิบดีสหรัฐธีโอดอร์ รูสเวลต์เห็นโอกาสทางการเมืองหากตั้งเป้าให้จอห์นเป็นศัตรูรูสเวลต์ผ่านกฎหมายที่ลงโทษการลดราคารถไฟแต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้สาธารณชนตื่นเต้นนักข่าวชื่อไอดา ทาเบลผู้ซึ่งพ่อของเธอเป็นหนึ่งในผู้กลั่นน้ำมันที่ถูกจอห์นทำให้ล้มละลายด้วยกลยุทธ์ทางธุรกิจอันโหดร้ายเมื่อนานมาแล้วทาเบลจึงตีพิมพ์บทความรายเดือนที่เล่าเรื่องราวเชิงลึกเกี่ยวกับบริษัทและชายที่ทำให้พ่อของเธอล้มละลายและทำให้วัยเด็กของเธอทุกข์ระทมประวัติศาสตร์อันดำมืดของ Standard Oil ที่เคยลึกลับจึงถูกเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นประวัติการโกงของพ่อจอห์นการกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศซึ่งส่งผลกระทบทางอารมณ์อย่างหนักต่อจอห์นและครอบครัวจอห์นไม่เคยตอบโต้สิ่งที่ทาเบลเขียนและความเงียบของเขาก็ยิ่งทำให้สาธารณชนโกรธมากขึ้นเมื่อรูสเวลต์รณรงค์หาเสียงเขาจึงให้คำมั่นสัญญาว่าจะจัดการกับการผูกขาดเขาจึงเปิดการสอบสวน Standard Oil อย่างเต็มรูปแบบฟ้องร้องในข้อหาผูกขาดอุตสาหกรรมน้ำมันกดราคาเพื่อทำลายตลาดและการสอดแนมคู่แข่งการฟ้องร้องยิ่งใหญ่นี้มีหลักฐานกว่า 1,000 ชิ้นพยาน444คนและเอกสารกว่า 12,000 หน้าถือเป็นการฟ้องร้องที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นอกจากการยืนยันว่าเป็นการผูกขาดแล้วหลักฐานยังพิสูจน์ว่า Standard Oil ได้ติดสินบนนักการเมืองหลายร้อยคนอย่างเป็นระบบและการละเมิดกฎหมายต่อต้านการผูกขาดหลายฉบับในวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 1911 หลังจากถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาที่ถูกกล่าวหารัฐบาลกลางจึงสั่งให้ยุบ Standard Oil จักรวรรดิอันยาวนาน 41 ปีของจอห์นก็ถูกทำลายและทำให้แตกแยกออกจากกันแต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือการยุบ Standard Oil จะกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำกำไรมากที่สุดในอาชีพของจอห์นดูจากภายนอกอาจจะดูเหมือนว่า Standard ถูกทำลายโดยการยุบแต่จริงๆแล้วการที่บริษัทลูกถูกแยกออกจากกันถึง34บริษัทนั้นส่งผลดีกับการเปลี่ยนแปลงสำคัญหลายอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมโดยรวมทั้งการพบแหล่งน้ำมันใหม่การเกิดคู่แข่งระดับนานาชาติและการที่น้ำมันเบนซินเริ่มแซงหน้าน้ำมันก๊าซจอห์นซึ่งถือหุ้น 25% ได้รับส่วนแบ่งในทั้ง34บริษัทและเมื่อเปิดซื้อขายสาธารณะมูลค่าหุ้นพุ่งสูงขึ้นเกือบ3เท่าทำให้ในปี 1911 จอห์นกลายเป็นเศรษฐีพันล้านคนแรกของโลกทิ้งห่างคู่แข่งอย่างแอนดรูว์ คาร์เนกีมหาเศรษฐีผู้ให้หลังเกษียณที่อายุกว่า70ปีจอห์นอุทิศชีวิตที่เหลือให้กับการกุศลโดยเขาเชื่อว่าตัวเองเป็นทหารของพระเจ้าที่ได้รับเงินเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติในปี 1913 เขาก่อตั้งมูลนิธิ Rockefeller ร่วมกับเฟเดริก เกตส์และลูกชายตลอดชีวิตจอห์นบริจาคไปทั้งหมด$540 ล้านขณะที่ลูกชายบริจาคอีก$540 ล้านและมูลนิธิได้ใช้เงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์ตลอด100ปีที่ผ่านมาเรียกได้ว่าจอห์นเป็นหนึ่งในนักการกุศลที่ใจบุญที่สุดในประวัติศาสตร์มูลนิธิมุ่งเน้นส่งเสริมการแพทย์และการศึกษาการบริจาคช่วยกระตุ้นนวัตกรรมที่ช่วยชีวิตผู้คนนับแสนจากโรคร้ายช่วยพัฒนาภาคใต้ของสหรัฐและสร้างโรงเรียนทั่วโลกรวมถึงสถาบันวิจัยชั้นนำระดับโลก1 ศตวรรษหลังจากการยุบ Standard Oil หากเรามองย้อนไปที่ชีวิตของจอห์นโดยเริ่มจากเด็กชายวัย16ปีที่ต้องทำงานเลี้ยงครอบครัวอาจทำให้เกิดคำถามว่าเราควรมองเขาอย่างไรเพราะดูเหมือนว่าเขาจะเป็น2คนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเศรษฐีพันล้านคนแรกของโลกนักธุรกิจที่ไร้ความปราณีและนักการกุศลผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมดนั้นอยู่ในคนเดียวกันจอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์